หาเวลาให้ชีวิตได้เที่ยวบ้างออกไปเจอสถานที่ใหม่ๆเจอผู้คนใหม่ๆไม่สำคัญว่าจะใกล้หรือไกลสำคัญคือให้จิตใจเราได้พักผ่อนบ้างแค่นั้นเองบางทีความสุขจริงๆก็มาจากการไม่ต้องตามใจใครนอกจากตัวเองไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายามให้ใครชอบแค่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราเป็นก็เพียงพอแล้วที่จะยิ้มได้ในทุกๆวันไม่แปลกที่ยิ่งโตขึ้นคุณกลับมีเพื่อนน้อยลงคุณสะดวกที่จะใช้ชีวิตลำพังแต่สบายใจมากกว่าอยู่ท่ามกลางเพื่อนมากมายแต่ไว้ใจไม่ได้สักคนประสบการณ์ทำให้คุณมองขาดว่าใครดีใครเลวใครจริงใจใครเสแสร้งคุณจะเข้าใจว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ